วันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับไฟสีแดงที่กระพริบตรงหน้าจออยู่ตลอดเวลาคือไฟอะไรวันนี้เรามีคำตอบครับไฟสีแดงที่กระพริบอยู่ตรงหน้าจอเป็นไฟที่แสดงสถานะของระบบ immobilizer หรือเรียกง่ายๆไฟเรียกหากุญแจนั่นเองถ้าเราเปิดกุญแจไฟสีแดงก็จะดับไปแต่ถ้าเราไม่ใช่รถ2วันหรือ48ชั่วโมงไฟตัวนี้ก็จะดับไปครับแต่ถ้าไฟขึ้นโชว์ติดตลอดเวลาแนะนำให้นำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการเพื่อให้ช่างตรวจเช็คทันทีเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับทาง VespaKorat พร้อมให้คำตอบทุกคำถามครับผมบ๊ายบาย Artlist